สวัสดีครับมาถึง EP ที่101แล้วครับผมEP ที่101นะครับผมใน EP ที่101นี้เราจะมาทำรูปวงกลมสไตล์นี้กันครับผมว่าแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับเริ่มแรกนะครับผมเราใช้เครื่องมือ Ellipse Tool นะครับเพื่อสร้างรูปวงกลมขึ้นมาครับผมก็เป็นขนาดไหนก็ได้ครับที่เราชอบนะครับผมจากนั้นก็มาที่ Edit นะครับผมมาที่ Copy นะครับหรือว่าจะกด Ctrl C ก็ได้เหมือนกันครับแล้วมาที่ Edit มาที่ Pass in Font นะครับหรือจะกดปุ่ม Ctrl F ก็ได้นะครับผมแล้วย่อวงกลมที่เราเพิ่งย่อมาที่เพิ่งสร้างเพิ่งวางมาเนี่ยขนาดตามที่เราต้องการเลยครับผมแล้วกดปุ่ม Ctrl F อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะได้เอารูปวางรูปวงกลมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำการย่อให้ขอบทางขวามือของวงกลมที่เราเพิ่งวางเมื่อกี้ชิดกับวงกลมลูกวงกลมด้านในนะครับผมกด Ctrl F อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมือก็เหมือนกันให้เขาติดกันนะครับผมจากนั้นเลือกรูปในวงกลมทั้งสองนี้ครับใช้เครื่องมือ Rotate Tool นี้ครับผมทำการหมุนสักประมาณ90องศานะครับผมแล้วกดปุ่ม Copy ครับตอนนี้เราก็จะมีรูปภาพมาสไตล์นี้แล้วนะครับเลือกทั้งหมดนะครับผมมาที่เครื่องมือนี้ครับ Shape Builder Tool นี้ครับผมเราจะทำการเลือกรูปข้างในนะครับผมอาจจะงงๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะลองดูก่อนนะครับอันนี้ไม่ใช่ครับเลือกวงกลมด้านในนี้นะครับน่าจะอันนี้ครับเดี๋ยวนะครับโอเคเลือกใหม่อีกครั้งครับนี่นะครับผมเราก็จะได้วงกลมอย่างนี้มาฝั่งซ้ายฝั่งอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันครับเราก็จะได้รูปเสี้ยวมาอย่างนี้2รูปนะครับเลือกทั้ง2รูปนี้ครับแล้วกดปุ่มชิปค้างไว้นะครับเพื่อจะลบวงกลมด้านในออกเลือกทั้ง2รูปอีกครั้งหนึ่งนะครับมาที่ Rotate Tool อีกครั้งหนึ่งกด Enter นะครับเมื่อกี้เราเลือก90ตอนนี้เราจะเลือกที่45องศานะครับแล้วกดปุ่ม Copy ครับเขาก็จะสร้างรูปหมุนวนเมื่อกี้เรามารูปหนึ่งนะครับกดปุ่ม Ctrl D นะครับเพื่อให้หมุนวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งกดปุ่ม Ctrl D อีกครั้งนะครับก็จะได้รูปหมุนวนมาอีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็เลือกทั้งหมดอีกครั้งครับผมมาที่ Panel Pathfinder นี้ครับเลือก Device นี้นะครับเขาจะทำการตัดรูปเกลียวเราออกเป็นส่วนๆให้นะครับผมแล้วก็มาที่เกรเดียที่เราเลือกไว้นะครับผมได้สร้างเกรเดียที่เลือกไว้อยู่แล้วนะครับผมทำการใส่สีให้เข้าไปตอนนี้เราก็จะได้เกรเดียของเรานะครับลบสโตกออกครับผมแล้วก็คลิกขวานะครับเลือก Ungroup จากนั้นก็เลือกวงกลมด้านในนี้นะครับลบออกครับเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ได้วงกลมสีเพลิงเหมือนที่เราเหมือนตัวอย่างไว้เลยนะครับหรือถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนสีก็ได้เช่นกันนะครับเลือกทั้งหมดนี้
แล้วลองเลือกเป็นสีฟ้านี่ดูครับยังไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมเท่านี้เราก็จะได้วงกลมตามตัวอย่างแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ ETP นี้ถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ